ณที่ลำคลองของหมู่บ้านแห่งหนึ่งได้มีชาวบ้านมากมายมายืนออกันเพื่อดูบางสิ่งบางอย่างที่ในคลองนั้นและกล่ำที่เป็นผู้ชายวัยกลางคนซึ่งมีบ้านอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านเขาเพิ่งจะกลับมาจากทำธุระในวัดประจำหมู่บ้านก็ได้เดินเข้าไปดูเช่นกันเมื่อแหวกผู้คนเข้าไปและเห็นภาพในคลองกล่ำก็ยืนนิ่งอึ้งเพราะภาพที่เขาเห็นคือศพของหญิงสาวคนหนึ่งที่ลอยน้ำมาและมาติดอยู่กับกอหญ้าที่ริมคลองแห่งนั้นแต่ที่น่าสยดสยองก็คือศพนั้นที่ตรงท้องมีแผลเวอะหวะและภายในท้องนั้นก็กลวงไปหมดเหมือนกับว่าตับไตไส้พุงได้โดนควักออกไปกำหันมองชาวบ้านที่ต่างซุบซิบพูดคุยกันอยู่และบางคนก็ถึงกับอาเจียนออกมาส่วนบางคนทนดูไม่ได้จึงรีบเดินหนีออกไปจากริมคลองนั้นนี่มันศพที่2แล้วนะใครนะมันช่างโหดร้ายอย่างนี้จะมีใครเสียอีกล่ะก็ไอ้นักบวชมนต์ดำในป่าใกล้ๆหมู่บ้านนี่แหละมันฝึกวิชาสายเวทสายดำแล้วฆ่าคนเพื่อกินเครื่องในตับไตไส้พุงเมื่อกล่ำได้ยินชาวบ้านพูดกันอย่างนั้นเขาก็คิดถึงเพื่อนที่ปักหลักฝึกเรียนวิชาสายเวทสายดำอยู่ในป่าชายหนุ่มยืนครุ่นคิดตามคำพูดของชาวบ้านหลังจากนั้นเขาก็เดินจากไปข่าวการตายของผู้คนภายในหมู่บ้านที่ตายในลักษณะเดียวกันนั้นทำให้ชาวบ้านเริ่มรู้สึกหวาดกลัวและทุกคนต่างสงสัยเหมือนกันว่าคนที่ทำแบบนี้ก็คือชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังเรียนและฝึกสายเวทสายดำอยู่ในป่าที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนักชายหนุ่มคนนั้นมีชื่อว่ากล้าและเมื่อก่อนกล้าก็เคยมีบ้านอยู่ในหมู่บ้านแต่พอเมียได้ตายจากไปด้วยไข้ป่าจึงทำให้เขารู้สึกเสียใจมากเพราะเมียสาวคนนั้นเป็นผู้หญิงที่เขารักมากด้วยความเสียใจทำให้เขามีอาการคล้ายกับคนเสียสติเขาได้เผาบ้านตัวเองทิ้งและได้เข้าไปอยู่ในป่าซึ่งไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่เขาได้สร้างกระท่อมเล็กๆสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยและไม่ออกมาสุงสิงกับใครอีกเลยคงมีแต่เพื่อนคนหนึ่งซึ่งก็คือกล่ำนั่นเองที่นานๆครั้งจะแวะไปเยี่ยมเยือนเพราะทั้งสองนั้นเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆและกล้ายอมพบปะพูดคุยด้วยแต่ถ้าเป็นคนอื่นในหมู่บ้านเขาจะไม่เปิดประตูกระท่อมต้อนรับใครเลยหลังจากที่หายเงียบเข้าไปอยู่ในป่าอยู่มาไม่นานก็มีข่าวลือว่ากล้านั้นเริ่มเพี้ยนหนักเพราะเขาฝึกเรียนสายเวทด้วยตัวเองและสายเวทที่เขาเรียนนั้นก็เป็นสายเวทสายดำโดยเขาได้เข้าไปขโมยตำรานั้นออกมาจากกุฏิหลังหนึ่งในวัดประจำหมู่บ้านซึ่งกุฏิหลังนั้นก็เคยเป็นกุฏิของหลวงตาท่านหนึ่งที่ได้มรณภาพไปนานแล้วแต่กุฏิหลังนั้นชาวบ้านก็ปิดตายเอาไว้อย่างนั้นและไม่มีพระรูปไหนกล้าเข้าไปจำวัดเพราะต่างก็ร่ำลือกันว่ากุฏิหลังนั้นมีสิ่งอาถรรพ์ลี้ลับที่มาจากตำราของหลวงตาท่านนั้นเองซึ่งท่านได้เก็บสะสมเอาไว้ชาวบ้านได้พูดกันปากต่อปากว่ากล้าเสียสติเพราะเสียใจที่เมียตายและได้เข้าไปขโมยตำราสายเวทสายดำเพื่อนำไปร่ำเรียนด้วยตัวเองทำให้วิชานั้นเข้าตัวจนคุมตัวเองไม่ได้และจะฆ่าคนอื่นเพื่อกินเครื่องในสดๆหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านต่างช่วยกันยกศพหญิงสาวขึ้นมาจากริมคลองและนำไปที่วัดแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ได้เรียกประชุมลูกบ้านเพื่อหาหนทางแก้ปัญหาโดยผู้ใหญ่บ้านได้บอกให้ชาวบ้านทุกคนระมัดระวังตัวเองและต้องช่วยกันสอดส่องดูแลหมู่บ้านหลังจากแจ้งชาวบ้านทั้งหมดแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ได้ให้ลูกบ้านที่เป็นผู้ชายนั่งประชุมกันต่อเมื่อประชุมกันเสร็จเรียบร้อยและเชื่อว่าคนที่ฆ่าชาวบ้านนั้นคือกล้าผู้ใหญ่บ้านจึงบอกให้ผู้ชายทุกคนที่ได้นั่งประชุมกันไปตระเตรียมอาวุธป้องกันตัวแล้วให้มาพร้อมกันที่กลางลานหมู่บ้านเพื่อที่จะได้เดินทางไปจับตัวกล้าที่ในป่าไอ้กล่ำเอ็งเป็นเพื่อนไอ้กล้าอย่าได้คิดไปส่งข่าวให้มันรู้เชียวนะ
ข้าไม่ทำแบบนั้นหรอกท่านผู้ใหญ่ถ้ามันทำจริงๆมันก็ควรจะได้รับโทษและไม่ควรปล่อยเอาไว้ผู้ใหญ่บ้านรู้สึกพอใจที่เห็นกล่ำบอกออกมาด้วยความหนักแน่นเมื่อทุกคนมารวมตัวกันเขาก็ได้นำพาชาวบ้านเดินเข้าไปในป่าเพื่อไปจับตัวกล้าที่กระท่อมหลังนั้นแต่พอไปถึงทุกคนก็เห็นแค่กระท่อมว่างเปล่าไม่มีกล้าอยู่ที่กระท่อมนั้นหลังจากสำรวจทุกอย่างดูแล้วทุกคนจึงลงความเห็นว่ากล้าคงจะรีบออกจากกระท่อมไปด้วยความรีบร้อนผู้ใหญ่บ้านได้หันไปซักไซไล่เรียงกับกล่ำแต่กล่ำยืนยันว่าเขานั้นไม่ได้ส่งข่าวอะไรให้กล้ารู้เลยข้าไม่ได้ส่งข่าวให้ไอ้กล้ารู้นะท่านผู้ใหญ่ข้าก็อยู่กับพวกท่านตลอดเวลาไม่ใช่หรือก็จริงนะท่านผู้ใหญ่ไอ้กล่ำมันอยู่กับพวกเราตลอดเวลาข้าว่าไอ้กล้ามันคงรู้ตัวเลยรีบหนีไปนั่นแหละเมื่อชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นทั้งผู้ใหญ่บ้านและทุกคนต่างก็เห็นด้วยหลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ได้ให้หนุ่มชาวบ้านคนหนึ่งคอยซุ่มดูอยู่และกำชับว่าถ้าเห็นไอ้กล้ากลับมาเมื่อไหร่ก็ให้รีบแจ้งข่าวทันทีชายหนุ่มคนนั้นก็รับปากและหลบไปนั่งซุ่มอยู่ที่พุ่มไม้ด้านหนึ่งซึ่งไม่ไกลจากกระท่อมของไอ้กล้ามากนักชายหนุ่มที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้นั่งซุ่มดูการกลับมาของไอ้กล้าเขานั่งจดจ้องอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งมืดค่ำและได้เผลอหลับไปเขาหลับไปนานพอสมควรและรู้สึกตัวตื่นเมื่อได้ยินเสียงประตูกระท่อมเปิดออกเขารีบลุกขึ้นแล้วเดินย่องเข้าไปที่ข้างๆกระท่อมพอใกล้จะถึงกระท่อมเขาก็ทำจมูกฟุดฟิตเพราะกลิ่นที่ลอยออกมาจากกระท่อมนั้นมันเป็นกลิ่นเหม็นเอียนอย่างน่าแปลกประหลาดเมื่อสูดเข้าไปก็ทำให้รู้สึกมึนงงแต่เขาก็ยังอยากรู้ว่าไอ้กล้าที่อยู่ในกระท่อมกำลังทำอะไรอยู่เขาเลยเข้าไปแอบดูตรงรูที่ไม้แตกออกและเห็นใครบางคนนั่งอยู่ที่หน้าโต๊ะหมู่บูชาซึ่งบนโต๊ะหมู่บูชานั้นก็มีทั้งหัวกะโหลกและสิ่งน่ากลัวมากมายอีกหลายอย่างภายในกระท่อมแห่งนั้นก็ฟุ้งไปด้วยควันที่ลอยขึ้นมาจากกะละมังใบเก่าๆข้างโต๊ะหมู่บูชาที่เหมือนจะสุมไว้ด้วยอะไรสักอย่างและสิ่งนั้นก็กำลังมอดไหม้พร้อมกับส่งกลิ่นเหม็นเอียนไปทั่วบริเวณหนุ่มชาวบ้านคนนั้นแอบมองอยู่ข้างกระท่อมด้วยใจหวาดหวั่นปนอยากรู้เมื่อพอคนที่นั่งหันหลังอยู่ได้หันขวับมามองซึ่งดูเหมือนเขาจะรู้แล้วว่ามีคนแอบมองเขาอยู่ชายหนุ่มที่แอบมองอยู่ข้างกระท่อมนั้นเมื่อได้เห็นคนในกระท่อมอย่างเต็มตาเขาก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจและทำท่าจะหันหลังวิ่งหนีแต่เท้าของเขานั้นไม่ขยับชายหนุ่มเหงื่อแตกจนชุ่มเนื้อตัวเย็นเฉียบด้วยความหวาดกลัวเขาได้แต่พยายามจะก้าวขาเพื่อที่จะวิ่งหนีแต่ไม่สามารถทำได้ตามที่ใจบอกไม่นานนักคนในกระท่อมก็เดินออกมาอย่างช้าๆแล้วมาหยุดยืนอยู่ที่ตรงหน้าคนที่กำลังแอบซุ่มดูอยู่ในมือของเขาถือมีดหมอเล่มใหญ่และคมกริบออกมาด้วยอย่าได้โปรดอย่าทำอะไรข้าไอ้กะยังไม่ทันที่หนุ่มชาวบ้านจะพูดจบคนที่เดินออกมาจากกระท่อมก็ใช้มีดจ้วงแทงที่ท้องของเขาจนเลือดไหลสาดและตอนนี้หน้าตาของเจ้าของมีดนั้นก็ดูน่ากลัวเหมือนกับปีศาจร้ายเมื่อได้จ้วงแทงจนอีกคนตายแล้วเขาก็เอาลิ้นเลียมีดที่ชุ่มไปด้วยเลือดของหนุ่มชาวบ้านคนนั้นหลังจากนั้นร่างที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีสติสักเท่าไหร่ก็นั่งลงข้างๆศพและควักเอาตับไตไส้พุงออกมากัดกินเหมือนกับว่าหิวโหยอย่างมากมายเมื่อกัดกินจนหนำใจแล้วเขาก็ลุกขึ้นยืนและเดินหายเข้าไปในความมืดของชายป่าข้างๆกระท่อมนั้นพอตอนเช้าของอีกวันเมื่อกลุ่มของผู้ใหญ่บ้านได้เดินทางไปที่กระท่อมของไอ้กล้าทุกคนก็พบศพของชายหนุ่มชาวบ้านคนนั้นเมื่อได้เห็นศพทุกคนก็ได้แต่ยืนนิ่งอึ้งและไม่คิดว่าไอ้กล้าจะฆ่าคนทิ้งไว้ข้างๆกระท่อมแบบนี้
และศพนี้ลักษณะการตายก็ไม่แตกต่างจากศพอื่นๆเลยผู้ใหญ่บ้านได้สั่งให้ไอ้กล่ำวิ่งเข้าไปดูในกระท่อมไม่นานนักกล่ำก็ออกมาและบอกว่าไม่มีใครอยู่ในกระท่อมไอ้กล้าคงกลับมาทำพิธีบางอย่างเมื่อคืนเพราะข้าเห็นเครื่องบูชาหลายอย่างวางอยู่บนโต๊ะนู่นทำอย่างไรดีนะข้าถึงจะจับเองได้ไอ้กล้าผู้ใหญ่บ้านพูดพึมพำกับลูกบ้านซึ่งในแววตาของทุกคนนั้นก็มีแต่ความกังวลเมื่อผู้ใหญ่บ้านเห็นท่าทางของลูกบ้านเขาก็จำเป็นต้องปรับแผนการใหม่เพื่อที่จะไม่ทำให้ลูกบ้านเสียขวัญเพิ่มขึ้นอีกเขาจึงสั่งให้ทุกคนกลับไปที่หมู่บ้านและกำชับให้อยู่กันแต่ในบ้านอย่าเพิ่งออกไปไหนจนกว่าเขาจะจับตัวไอ้กล้าได้จนหลายวันผ่านไปผู้ใหญ่บ้านก็ยังจับตัวไอ้กล้าไม่ได้แม้จะพยายามตามหาหรือคอยซุ่มดูอยู่ทั้งในบริเวณหมู่บ้านและไม่ไกลจากที่กระท่อมในป่าแต่ก็ยังไม่มีใครเจอตัวไอ้กล้าคืนหนึ่งในขณะที่ชาวบ้านคนที่ได้รับมอบหมายจากผู้ใหญ่บ้านให้เป็นเวรยามเฝ้าหมู่บ้านนั้นเขาได้เดินแยกออกจากกลุ่มเพื่อนๆเพื่อไปทำธุระส่วนตัวที่พุ่มไม้แต่พอเขาเดินไปถึงพุ่มไม้เขาก็ถูกใครบางคนจับล็อกคอและพยายามลากเข้าไปในป่าข้างหมู่บ้านชายหนุ่มคนนั้นพยายามช่วยเหลือตัวเองเขาทั้งเตะทั้งต่อยและพยายามส่งเสียงร้องแต่ก็ไม่เป็นผลเขานั้นได้ถูกลากตัวเข้าไปในป่าหลังจากนั้นก็ถูกจ้วงแทงด้วยมีดและช่วงที่กำลังชุลมุนต่อสู้กันอยู่นั้นชายหนุ่มคนนั้นก็ได้สลัดตัวหลุดออกมาและได้หันไปเผชิญหน้ากับคนที่ทำร้ายเขาชายหนุ่มเบิกตาโพลงด้วยความตกใจและจะวิ่งหนีแต่เขาก็กลับถูกกระชากแขนเอาไว้และถูกกระซวกแทงที่ซี่โครงหลายครั้งจนเขาหมดแรงและทรุดตัวนอนลงชายหนุ่มที่โดนแทงจนเจ็บปวดไปทั้งตัวได้ล้มลงนอนอยู่บนพื้นดินเขาพยายามจับก้อนหินที่อยู่ใกล้มือก้อนหนึ่งและรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีอยู่เหวี่ยงไปฟาดใส่คนร้ายที่นั่งยองๆอยู่ข้างๆซึ่งเป็นความโชคดีของเขาที่ก้อนหินนั้นโดนหัวของคนร้ายพอดีคนร้ายที่กำมีดอยู่ได้เสียหลักและล้มลงชายหนุ่มจึงอาศัยจังหวะนั้นรีบพยุงตัวลุกขึ้นและรีบวิ่งหนีแต่คนร้ายที่พอตั้งหลักได้แล้วก็รีบวิ่งไล่ตามไปทันทีชายหนุ่มรีบวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตจนไม่รู้ว่าตัวเองได้บุกป่าฝ่าดงไปในทิศทางไหนจนกระทั่งคนร้ายนั้นวิ่งตามมาจนใกล้จะทันแล้วเขาก็ตัดสินใจกระโดดเข้าไปในพุ่มไม้พุ่มหนึ่งเพื่อที่จะหลบคนร้ายที่วิ่งตามมาแต่กลายเป็นว่าพุ่มไม้ที่เขากระโดดเข้าไปนั้นมันเป็นเนินหินเลยทำให้ร่างของเขากลิ้งตกลงไปท่ามกลางความมืดส่วนคนร้ายที่วิ่งถือมีดตามมาก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดของชายหนุ่มที่เขาจ้วงแทงไปเขาจึงวิ่งไปหยุดยืนมองอยู่ที่พุ่มไม้นั้นอยู่ครู่หนึ่งเขาหันซ้ายมองขวาและรีบวิ่งออกไปจากตรงนั้นทันทีโดยที่ไม่รู้ว่าการกระทำของเขานั้นได้อยู่ในสายตาของคนคนหนึ่งที่แอบอยู่หลังต้นไม้ไม่ไกลจากพุ่มไม้นั้นมากนักและที่ในหมู่บ้านเมื่อผู้ใหญ่บ้านได้รู้เรื่องคนที่หายไปเขาก็รีบรวบรวมลูกบ้านและออกไปตามหาทันทีแต่ผ่านไปนานหลายชั่วโมงที่ออกตามหากันจนกระทั่งใกล้เช้าพวกเขาก็ยังไม่พบชายหนุ่มที่หายไปผู้ใหญ่บ้านนั้นคิดว่าลูกบ้านที่หายไปคงจะเสียชีวิตแล้วเขาจึงแค่อยากจะพบศพเพื่อจะได้นำศพกลับไปทำพิธีกรรมให้เรียบร้อยแต่ไม่ว่าจะตามหาสักเท่าไหร่ก็หาไม่พบจนกระทั่งผ่านไป3 วันชายหนุ่มที่ได้หายตัวไปในคืนนั้นก็เดินกระโผกกระเพกเข้ามาในหมู่บ้านโดยที่ข้างๆเขาได้มีผู้ชายคนหนึ่งคอยพยุงตัวเขาอยู่และเมื่อผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านที่นั่งกันอยู่ได้เห็นเข้าทุกคนก็ต้องตกใจเพราะคนที่ประคองชายหนุ่มคนนั้นมาก็คือไอ้กล้าที่ทุกคนต่างหาทางจับตัวกันอยู่
ผู้ใหญ่นั่นไอ้กล้าจับตัวมันเลยผู้ใหญ่จับมันเสียงตะโกนโวกเวกดังไปทั่วบริเวณลานของหมู่บ้านและกล่ำที่เพิ่งจะเดินออกมานั้นก็ต้องยืนนิ่งอึ้งเขายืนจ้องมองไปที่กล้าที่กำลังประคองชายหนุ่มนั้นด้วยความแปลกใจและได้เห็นเพื่อนเดินกลับเข้ามาในหมู่บ้านผู้ใหญ่อย่าช้าจับมันเลยมันมาให้จับถึงที่แล้วอย่าให้มันไปฆ่าใครอีกเมื่อผู้ใหญ่บ้านเห็นชาวบ้านกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะจับตัวไอ้กล้าให้ได้เขาก็พยักหน้าสั่งให้ลูกบ้านที่พอจะมีฝีมือในการต่อสู้ให้เข้าไปจับตัวแต่ชายหนุ่มที่ไอ้กล้าประคองอยู่นั้นได้ยกมือร้องห้ามและบอกกับทุกคนอย่าท่านผู้ใหญ่ไอ้กล้าไม่ใช่คนร้ายไม่ใช่คนร้ายจะเป็นไปได้อย่างไรแล้วใครเป็นคนร้ายกันเล่าโน่นไอ้กล่ำมันฆ่าทุกคนและพยายามจะฆ่าข้าด้วยถ้าไอ้กล้าไม่ปีนลงไปช่วยข้าป่านนี้ข้าก็คงตายอยู่ในซอกหินแล้วชาวบ้านทุกคนหันขวับไปจ้องมองกล่ำที่ยืนนิ่งอยู่เขาดูไม่สะทกสะท้านกับคำบอกเล่าของชายหนุ่มที่กำลังบาดเจ็บและยังตะโกนบอกทุกคนว่าไอ้กล้าใส่ร้ายเขาพร้อมกับบอกให้ผู้ใหญ่รีบจับตัวไอ้กล้าเพราะเดี๋ยวมันจะหนีไปอีกเองนั่นแหละที่ใส่ร้ายข้าเองทำให้ข้าเป็นคนฆ่าคนเองทำให้ชาวบ้านเข้าใจผิดคิดว่าข้าคือคนที่ไปขโมยตำรานั่นเองทำให้คนคิดว่าข้าสติไม่ดีเป็นนักบวชสายเวทดำเองวางแผนการใช้กระท่อมของข้าเพื่อเรียนสายเวทแล้วใส่ร้ายว่าข้าทำทุกอย่างใช่ข้าขอยืนยันอีกคนถ้าผู้ใหญ่ไม่เชื่อก็เปิดผ้าพันหัวของมันออกดูมันถูกข้าใช้หินตีจนได้เลือดชายหนุ่มคนที่บาดเจ็บร้องบอกผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านทุกคนพอกล่ำเห็นว่าตัวเองพลาดท่าแล้วเขาก็รีบหันหลังวิ่งหนีแต่ช้าไปกว่ากล้าที่ยืนระวังอยู่แล้วเพราะพอเขาเห็นไอ้กล่ำวิ่งหนีเขาก็รีบวิ่งตามไปทันทีและเมื่อตามทันทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กันแล้วทั้งคู่ก็ถูกมีดของอีกฝ่ายแทงเข้าที่ลำตัวจนมิดด้ามทั้งไอ้กล่ำและไอ้กล้าต่างก็ทรุดลงและขาดใจตายอยู่ตรงนั้นหลังจากทุกอย่างได้ผ่านไปแล้วชายหนุ่มที่บาดเจ็บก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านได้ฟังว่าเขานั้นเกือบตายเพราะถูกไอ้กล่ำไล่ฆ่าแต่ไอ้กล้าได้ช่วยเขาเอาไว้และไอ้กล้าได้บอกความจริงทุกอย่างให้เขารู้เขาเลยชวนให้ไอ้กล้าเข้ามาในหมู่บ้านเพื่อบอกความจริงกับทุกคนแต่ก็ไม่คิดว่าไอ้กล้าจะช่วยปกป้องทุกคนและยอมตายเพื่อจัดการกับไอ้กล่ำที่เป็นนักบวชมนต์ดำตัวจริงหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเขาก็ได้สั่งให้ลูกบ้านไปรื้อกุฏิของหลวงตารูปนั้นและเผาตำราสายเวทที่มีอยู่ในกุฏิทั้งหมดหลังจากนั้นมาหมู่บ้านแห่งนั้นก็ไม่เคยมีเรื่องราวร้ายๆเกิดขึ้นอีกเลย